เจ้าในรอบนี้จ้าเชิญจะได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องแดนคำติดภูลังกาบางหินสามว่าจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกย้ำคำว่าฮักกีฬาหน้าภูจะจำจะเจอจากไหนแน่หมอต้องเส้นปูนะคะนั่นนอนอกจากก็สัญญาคือแถมยังไรก็อดหลอดต้องเหียชัดจนคนเลยอย่าพางเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างทางที่หรือว่าอายเราไปในเมืองบางบ่อถึงไปยิงรับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสานบ่ถ้าหากว่าแม่นและอายเป็นอย่างเงียบนานแน่นอนวันที่สามวันยังอยู่แค่การพร้อมลูกแม่พ่อแน่น้องนะเขาก็สอดเธอจะมารอว่าเด็กคิดพอว่าคิดหอดบ่อายมือนี้มันกันดังลายคนแห่ไปไหวปูนาค่ะก็เหลือแต่อายยังจะไปซอกก็บอกแอนมาจุดทูปบอกเช่นนะคะอยากให้สัญญาอิลาเป็นมันหรือว่าเอาแม่ดอกบางบอนถึงไม่เอาแม่ดอกเพราะได้ยินไปอยู่ตรงนั้นสันบ่ถ้าหากพักเป็นอย่างเงียบนานแท้นอก็ยินสามวันยังอยู่แค่การพร้อมลูกแม่พ่อแน่น้องนะเขาก็สอดเธอจะมารอว่าเด็กที่พ่อว่าที่หอดบอกอายเมื่อนี้บางการดังลายคนแห่ไปไหวปูนาค่ะคนสัญญาคิดหอดจังถิ่นภูลังกาจะทูบบอกเช่นนะคะอยากให้สัญญาอีลาเป็นมันฝันละกี่พอแต่เจ้าในฝันละกี่พอแต่เจ้าเงียบเหงาแห้งเศร้าบ่สวงแห้งเศร้าบ่สัวเขาเป็นน่วงแล้วเขาก็ใจดำแท้ดำแท้เน่แต่ไฟได้เกี่ยวแล้วนายเจอไปหาหมองไม่ว่าแล้วนายพิมพ์มาข้างมาอายว่าแล้วนายจะคล้องนี่ละเขาเริ่มเขาละยังช่างเย็ดตังคิดมอดความล่างเพียบหลักกาขอเสียงพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะคะพาไปเที่ยวฟังเล่าในรอบนี้ก็แล้วกันเด้อนะดีใจได้รับจดหมายเขียนใจและฟังให้ถึงสาวกลับมาก็เพื่อห่างยาวเพราะจะมาได้กินใจสาลาที่นอดแต่เจ้าและผู้บ้างฟังได้งานไหวประดาพนมอายพาดันชมจะสาวรักอิ่มใจจำมาได้ละคิดหอดบ่มาเดี๋ยวจะไปละคิดหอดบ่เขาเองอย่าเลี้ยใจอายสิลืมสาวลาเชิญลมมอยใจลอยคิดหอดผู้เบาบังลำอ้อมไปคงอะไรลงยาวอยากเห็นหัวใจผู้เบาอยากเห็นหัวใจผู้เบาบอกรักสาวเราเลยไปแง่สาวไทยหากอายว่ามีใจสองเขามีงานน้องเขาสาวเราบ่าวไทยน้ำโค้งก็สิมาควงใจก็เช่นนั้นเราเพียงเรากับไทยว่ามีความหมายสิกันใจสองเราว่ามีความหมายสิกันใจสองเจ้าเพิ่งเทียมไทยทำวิดีโอด้วยไปแล้วหลับในเหรอดิกำลังไหลฟอดก็แล้วพี่เอหลับในแล้วจากนั้นแล้วก็ฟอดนะพี่ลมมอยใจร้อยคิดหอดผู้บ่าวเบิ่งลำอ้อก็คงอะไรลำยาวอยากเท่าละหัวใจผู้บ่าวอยากเท่าละหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวเราเลยไปแง่สาวไทยอายว่ามีใจสองคงมีงานน้องเขาสาวเราบ่าวไทยน้ำโขงก็จะมาหัวใจก็ใช่ได้เราเห็นเรา
บ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองอ่อนสั้นเสียงแต่ละคนเนาะเฮ้เฮ้ วัยรุ่นขยี้ใบไม่ลุกขึ้นฟ้อนเลยอ่ะ ลุกไม่ได้ขาอ่อนแล้ว เง่ารถแฮเดี๋ยวไหนพวกลงฮักเมียเขาครับ น้าเคียงก่อนว่าเป็นรับในเราบอกมาหลงหางามอ่อนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักติดปักใจหักจนเมามัวเกียดอยากถอนตัวคือสิบอตันผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมได้ก็สวยละวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามาอยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเอามันสัวอย่าถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าคิดสัวคือคิดเอาไว้ถ้าบอกกล้าเพียงอย่างไรในแต่เก็บขาเอาไว้ภายในอย่าเป่ากามออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่เพียดดอกนะ เอาไว้ดีก็เนาะ ลงหักเมียเขามันเมากะยานโคตรได้จำต้องเลือนกินตัดความเอา ผิด โอเคครับผม ฮะ คิดไว้ในใจย้ำผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่คิดเสื่อดอกบอกลาเสียงยานปีนต้นนิ้ว3 ซองเด้อ โอ้ก็บานเดี๋ยวทั้งคางเลยมาเอา ถ้าหากวันใด มาเอานี่ ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกข้างขา พ่อเร็วพ่อเร็ว ให้คิดเห็น พ่อเร็วเอาเท่านี้ละ อยู่นอกสายตาเสียกันอาสาเบิ่งแย้มลูกโต คอยยังแพ้เรากาลสินธุ์ น้องเป็นแม่ห่างไอ้ก็เสียบตรงนี้ดิเรื่องอดีตไอ้บอกเคยบ้างยินดีเอาแม้นเจ้าเคยมีผู้จัดการจะยุ่ใส่ละเราแห้งพวดเรากาลสินธุ์ก็ย่อมแพ้บ่ดิ จดหมาย3 ซองจะไหนผลงานเพลงต่อไปครับ คนพี่ชายด้วยลงเอาเมียเขาท่านเมากะยานคนได้จำต้องเกลือนกินวันความเหงาบัดยามขึ้นฮอดเพื่อนไว้ในใจยามผิดกับหัวอยากเข้าไปฟอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกลาเสียงยานปีนต้นยิ้วถ้าหากละวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกข้างการด่าให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาโอ้เสียขันอาสาเบิ่งแย้มลูกเต้าสวยเจ้าเอ็ดสาฟังเป็นของหากไอ้กะเสียเรื่องอดีตไอ้บอกเคยเอายินดีครับเอาแม่นบอกเคยมีผัวโอ้ไปหลุดกันยี่ใบอันนี้ทีมงานแม่ครัวแม่นบอนี่ หัวต้องออกมา เจ้าภาพก็ดิพูดแจ็คกี้เจ้าภาพก็ดิ เขาจะพากับแม่ครัวที่เก่าหน่อยละ เจ้าฮอตดาฟืนพอจะเศร้าเมียแต่ว่าคุณป๋าคอยสงสัย จด จะ หมาย3 ซองครับ เราเนี่ยจะตามพักขออย่างเดียวนะ ใส่หนีใส่สิทธิ์ก่อน จับยุกมาเด้อนักดนตรีก็ได้ จดหมายใครมี3 ซองส่งน้องมาเป็นประจำหามจับเก่าคงเดิมส่งมาเป็นเฮิมจำไม่อนุมจากชายบ้านเต็ดป่าดงคนจนเฮียงรักขอความมีไม่มากมายจากเธอที่ไรคนมองคนละคราบจะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับและตามใจเอวบางที่รังหวนหมดนอนทางจึงบ่อ่อนอ่อนแฟนใจเชิญ
โอ้โห และเจ้าคงมีเจ้าของไว้เจ้าของไว้ที่หัวใจบ่มีอีกทีอันจดหมายการนี่ของสั่งสับบ่อยากมองและคันบ่ชอบและย่องที่มันเลยอย่าดังพวงดังพวงที่มันเลยอย่าดังพวงไม่สะดวกไม่บังคำตอบดอกนาไม่สะดวกไม่บังคำตอบดอกนาไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นอะไรตอบได้เรื่อยส่งไปเท่าไร บอก ส่งไปยืมเงิน โอ้โห จดหมายคนไม่ได้มงเอวกลมไม่รักพี่จะรักใครบทสานั่งเขียนด้วยความบังเพียงรักนางล้นใจนั่งเรือและนั่งเขียนเอื้องใบฝากใจแน่มาสามสองและเจ้าบ่มองคงตายแน่คงตายแน่ที่โดนแก่ขันหน้าทวนหากไม่นวลบ่ห้องที่ตามจ้องก่อนท่านและจังแม่นเอาดูดเทือนหัวอกพังอดังปูอดังปูหัวอกพังอดังปูภาพดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายภาพดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายจะส่งขึ้นมาตั้งสามสองเจ้าขนาดที่รีเจ้าหักสาวเท่าใส่นีใส่สิทธิ์ครับผมเฮ้โอ้โห ไป จิ้มจิ้มมันดิ เราขอจะคอยตั้งแต่เราคอยช่วงรถเมียพุ่นอ่ะคนนั้นไหนร้องไห้เล่าอยู่ทำบาปไปลง ทำบาปมาลงทำบาปมาลงจ๋ามานะเสียงนะบุญผสมอายขึ้นไปปวดดวงแดงพอฮักแท้แต่ว่าโอ้หลุดว่าโสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลเรือทำโทษดึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนฟังของเขาเอิญอายเป็นพ่ออยู่นานต้องยิ้มทางก็กลุ้มกลางทางเดินอายกับเขาฮักกันมาแต่นานนึงคงบาปเหลือเกินถ้าน้องจะเดินไปแย่งมาลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่าน้องก็อยากเป็นผู้ทำแม่ร้างลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาก็เจอกันชาจึงได้แต่หาทางลงถ้าบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะให้อย่ามาหาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจแม่ห่างไปจ้าเด้อแม่ห่างเด้อเจ้าจะเดินหากไปก็บ่ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปไม่น่าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบัลลง แม่บอก ถึงแม่หักอายแต่น้องทำบาปบัลลงเชิบคนโสดอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว สวดบ่เมีย โสดแท้บ่โสดแท้บ่ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่าน้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงบ่ลงน้องเห็นบาปบ่ลงหยุดเตือนนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจเศร้าเขียวเสดอถ้าไปก็บ่ดี เศร้าแล้ว ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาลางก็ต้องเป็นฝ่ายไปที่หน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบัลลงถึงแม่หักอายแต่น้องทำบาปบัลลงเชิญเพื่อเศร้าแต่เราโบกเดียวนึงอ่ะเบื่อแล้วหมอนข้าง เป็นจังไหน กอดคนข้างๆแทนได้ไหมไปกอดแม่เจ้าภาพไปกอดหมอนข้างที่ตาจะนอนกอดอายสุขใจลายได้นอนกอดอายทุกเอิญบ้านเห็นหน้าไอ้มายิ้มให้ระเริงบ่อยากเธอคือจังมีความสุข
ดอกก็ขอแต่มอนสองแขนก่อนจะตัวอายคิสอ่อนตอนยามน้องอยากเอาแขนกายชายชายอยากก็ได้แล้วไม่ยากกอดก่อนอยากก็ได้แล้วไม่ยากกอดก่อนบ้านใดน้องอายสิหอแล้วอายสิตั้งข้าแรงๆน้องตะแคงอะไรแต่ห้ามอ่อนทันมากอายมือได้แน่เสียวอดวอนเสียงจากเราโอ้ยหูว่าโอเคนะอายอยู่ใส่อยากให้ตาดูพอสิ้นตอนจะคราวก่อนนะและน้องอยากกอดอายสุขใจให้น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนก็น้องนี่นอนก็แต่บ่หอเชิญกอดหมอนจนหมอนกิ้วไว้แล้วล่ะกอดประเด็กกับว่าได้ปูมานอนเฮี้ยงห่างยักเชีย มันหอนมันขวาจะได้มันหอน จักเดียวหน้าหนาวไก่หัวหอนละได้ล่ะบ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งเอาถ้าหาแรงๆนอนตะแคงอะไรแต่หาอ่อนขันมาหากอายมือได้แน่เชียวอนวอนเสียงสลอนโอ้ยหัวโอเคน้องอายอยู่ใส่อยากให้ตาดูพอสิ้นปอนจะกราวก่อนนะแล้วน้องอยากกอดอายลูกใจในน้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนน้องนี่นอนก่อนเถอะโอ้ ไปเล่นสองคนข้างล่างขุนไป ทุกคนเล่นกีฬาทั้ง โอ้ยมาตีบอลเล่เว้ย เล่นกีฬาทั้งอากาศเนาะยังมันนี่ โอ้ย โอ้ เอาฟุตบอลมาเลย เล่นตะก้อ แม่ห้างมหาเสน่ห์ใส่หนีใส่สินในช่วงนี้ครับ ตามด้วยเอิญสั่งน้องเด้ออาจารย์นักดนตรีเฮ้เริ่มใจจังเรามาเธอแม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาใบแล้วก็เกิน22หน้าตาทางพอเท่ครับมีเสน่ห์เป็นต้องเจ้าของเดิมไม่เคยต้องคล้องก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันซอยในเท่า เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน จันนะจังเต็มใจฟังในแล้วก็ดูอวบอันเปิดไปคงแหลกลั่นหน้าไปหน้าพันละพวกพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวนักเรียนมอ แม่หางอย่างเจ้ามาก่อนสาวนักเรียนมอ โอ้นอละอายขึ้นต่อก็จันละสาวแม่ห่างคนงามเขาเป็นเอ่ยไม่มีแฟนตามมาธรรมดาก็เห็นแล้วนั่งนั่นเอ่ยเคยบอกกับพ่อว่าจะเป็นราคาถ้าใครห้ามจะไว้ก็บอกฟังในน้องเอ่ยใครบังเสยแม่ห่างคนไทยเอ้าสบายใจแต่มาเที่ยวต่อไกลจะพูดให้คุยเดาสวยทั้งสมกันทูแล้วก็โหเลยเนาะเนื้อเย็นเลยต้องเป็นแม่ห่างก็บ่ได้ห่างหมอแคนก็มาประสบการณ์ต้องโกงมากพ่อกับพี่นี่น้องก็เลยนิยมจ้านิยมพี่แสนนิยมหมอแค่ชายเอ อยาว กลุ่มอยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสุขแม่ห้างก็สาวตามผมแล้วไปถึงในลานซะแล้วแก้วพวกมีราที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลย บ่มีปัญหาทั้งเลยท้าเตรียมทำตัวสาวแม่ห้างดังมีดาดีลีเดอร์สมประการนั่นเป็นสิ่งที่พี่ต้องการก็โดนไงมาเลยคนกันตามสาวแล้วก็มันบ่ห่างดังสาวมันบ่ห่างดังเลยนอนเลยน้องพี่อย่าพบทีวีรักแม่ห่างก็เลยเมื่อกี้มาคนแต่เขาเดาเขาไว้เขาเดารอบต่อไปอยากแลอยากลุ่มอยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสุขแม่ห้างก็สาวตามผมแล้วไปดึงในลานซะแล้วแก้วตาเรื่องมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่ไม่ปัญหายังเลยครับตัวสาวแม่ห้างดังมีดาบมีดีอีลีเดอร์สมประการนั่นดีคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะอักเคยจะตอกอักเคยจะตอกเดี๋ยวเอาทานี่ล่ะจังน้อยมันกะล่มดิทานี่ล่ะอันแม่เจ้าภาพคือบ่เดาน้ำมูเราปล่อยลูกเดานี่เด้เราปล่อยลูกเดาเทะนี่เด้แต่เรายืนแล้วกะเสเพราะแห้งใส่ลูกสาวคนไหนแม่แมนเบิร์ดในลูกสาวแล้วน่ะลูกดกขึ้นยังนี่เด้เอาบักลั่นยังได้จะสี่เหมือนว้าวบาปเนาะนี่ร้านเอาเบิร์ดบ่นี่ร้านเอาเหมือนได้นี่ร้านมาวัดดีแม่เฒ่าได้ร้าน
เอาแบบสโลโมชั่น เอาแบบสโลโมชั่น สาวๆกาลสินธุ์ชอบเอว อันนั้นยากแค่ครับผูกคอ อ๋อแบบนี้อ่ะอันนี้ลูกสาวไงลูกสาวไงอันนั้นลูกสาวหลาเฮ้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 อ่ะโอ้โหอ่ะเฮ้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  1 2 3 มา ตึกเจาะตึกเจาะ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 ตึกเจาะตึกเจาะ ไงกลางหน่อย เจาะเจาะเจาะบ่แม่นดอกไฟไอบ่แม่นว่าไฟอีหยังเด่นไฟไอยี่สิได้ว่ากัน ฮะแขก ฮะ เอามาโจม แขก เอาเกี่ยว เพื่อนว่า กับผู้เล่น เพื่อนบอกว่าเอาแบบเซ็กซี่ เซ็กที่นี่แต่เป็นซี่ที่เอาแบบ ข้างปกไม้นะ ตีเตะ โอ้ยอยากจะนั่งแตะเลยเนี่ย มันตีดีเนาะฮะเอาแบบนี้บ่ป้าดลูกสาวแม่นี่มาดกใช่ เอาแบบใด วะศาสตร์เราที่มาได้ป่ะนี่ญาติตะควงได้กินไรอ่ะฮะเอาแบบเซ็กซี่แบบที่คิดถึงคนที่บ้านเฮ้เฮ้อ่ะ แม่เจ้าภาพไปใส่ มาพี่สักคน แล้วคิดว่าผัวจะได้บาดดิอ่ะ เคยถึกจอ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 โอ้ เคยถูกจอโดนไงอยู่มาเลยคนแล้วก็ตามสาวแล้วก็มันบ่ห่างจังสามมันบ่ห่างจังเลยนอเลยน้องก็แม่ห้างทนแล้วสั่งน้องครับไปขอมาเป็นเมื่อกีตาร์คอยเสียไปใส่ ปวดขาหยอดอยู่เด้ ไปเหี่ยวเดิงจังฟังฟ้ากำปายทางอีสานเพื่อนหอดตาบ้านอยู่บ้านนาป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตายามเมื่อได้ป่าห้องปวนอยู่เทิงบนแนมฝนหำย้อยแดดอ้อยเมื่อแรงน้องทำแพงสิกลุกใจสาบสนถ้าก้อนละหายอีกบ่โดนจะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัว ก็อย่าด่าลูกนะ อายขึ้นหอดเจ้า เช่เพื่อนางพี่ เฮ้ย โอ้จากไกลนี้ สุดยอด น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้าเก็บเงินสู่ขอสามัยมีเงินทองอะไรจะไปสู่ขอเอวบานั่งเบิ่งแต่มาที่ฝ่าเงาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจบ่ห่วงดอกนาป่านนี้เจ้านั้นแม่นไปแม่นลายตาอายเอิ้นสักนามากับป่าอย่าลืมอายจับมือบอกผมตัวตายมือนี่นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฝ่าเงาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจบ่ห่วงดอกนาป่านนี้เจ้านั้นแม่นไปแม่นลายตามอายเอิ้นสักน้ำมากับป่าอย่าลืมอายเด้อเหือเสียมลงทงลงทานในช่วงนี้ครับผม
วกเรากันแล้วกัน ดวงเอาเล่นสังแสงอยากแต่ไอายตาเศร้าไอายละเกินฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้เลยจากว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแต่อยากที่สวนเจ้าไปลงทงลงทาดินละไปลันนาคำแพงอย่าลืมเดือบตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนมันอาจจะเกิดอยู่เลิกไปงัดทางละทางงัดทางงัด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 ทางละทางงัดทางงัดงัดทางละทางงัดทางงัดทางละทางงัดทางงัดงัดทางละทางงัดทางงัดเอาเจ้าก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งเสียให้แสดงดังได้ที่ไอ้ส่วนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลได้ยินเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่ฮักไล่กันเจ้าบ่มีทางไปหาหนอไม่น้ำอายบ่เด้อคำเอ่ยโอ้ส่วนเจ้าไปลงทงลงนากินละไปลันนาคำแพงอย่าลืมเดือดตาเสียบน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนมันอาจจะเกิดอยู่เลิกเดาแล้วก็เดาแล้วก็เดาแล้วก็เดางัดทางละทางงัดทางงัดทางละทางงัดทางงัดงัดทางละทางงัดทางงัดงัดทางละทางงัดทางงัดชอบทีมกอบเมียน้อยในรอบนี้2 คนงานเพลงนะคะ ครูวิทย์อยู่ในช่วงสุดท้ายพวกเราทีมงานซาลาเปามิวสิกซึ่งเป้าหน่อยที่ 2 ครับผม เนี่ย เอาเงินก่อนแค่ทั้งสาวเทาสีหนาหนาวหน่อยยังมาบุญเดือน6คนนั้นเดียวอยู่เพราะแห้งดอกไม้เพราะแห้งเลย สุดจัดประหลัดบ่น้ำไหลโปรไฟดอกเห็นแล้วอยากคิดอยากหยอกอยากบอกอยากตอกจับจองห้องใจงามคักงามโพดงามเหลือจนไอลงเสือให้ลูกโลไฟสุดจัดคนนี้จัดไปแอดไปแชทไปชักเลยเบยจะพิมพ์ต่อบอกสื่อกับพิมพ์ก็ยังไงเลยดัดเบิ่งหลังจากหลอกเจ้าตอบว่าโอเคได้ท่อนากันอีลีเกิดพูดจังซี่เนี่ยเธอค่ะน้องเองทักทีมกรอบไปค่ะกรอบไงพี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาเธอภาพพวกมือคือตัวกันพักแท่น้องรอแต่งมาโตมาปักรอเมารถสำล้อสวดสีมาเถอะภาพพวกปนไม่รูปงามจนตะลึงตัวเทละนายใหญ่ป่าดึงอึ้งลึกอายพลาดบ่ถือแม่นบอกคือรูปโลฟ้าสังคมยุคนี้พยายามดูดีก็ได้ช่วยดึงขาเบียบไหลแค่ทางก็ได้อยู่ในมือถือแม่นบอดี้โหเหือจังมาย้ำต้องกระบอกคือบอกละบอกเท้าสิบังเจ้าก็บอกคือขับโพดหาพวกมือคือตัวกันขับแค่รอแต่มาโตมาปักรอเมารถสำล้อตัวสีมาถึงหาพวกปนในรูปงามจนตะลึงตัวให้ละนายใหญ่ป่านอึ้งลึกอายขาดบ่ถือแม่นบอกคือรูปโลฟ้าซอยพี่น้องฟังซอยมาจังไหนนกตะแต้ปีนขาป้าพักกระเดาเราเบียร์ขึ้นเรือที่แน่เด้อแค่ทั้งสาวเทาได้ให้ไอ้นิรันดร์จัดให้ครับผมกินหอดเด้อน้ำเด้อกินหอดเด้อขอพี่เนียมพี่สังคมยุคนี้พยายามดูดีก็ได้สดึงขาบีบไหลอะไรก็ได้อยู่ในมือถือบอกได้เนาะคือจังมาอยากต้องกระบอกคือบอกละมันเราก็บอกคือคำพูดถ้าผัวมึงคือตัวเงินพักแท่น้องรอแต่มาโตมาบักรอเมารถสำล้อเสื้อสีมาถึงถ้าผัวโอนในรูปงามจนแค่ยังก็
ส้มซานได้อยู่ คาดบ่คือ แม่นบอกคือรูปโลฟ้า มันกับบ่คืออีหลีล่ะเนี่ยมันกับบ่คืออีหลี ส้มซานเดี๋ยวจัดให้ครับ นมยาก ส้มซาน เอาดิเดี๋ยวจะทยอยจัดให้นะคะ เมียน้อยคอยรัก เมียน้อยคอยรักแล้วก็ส้มซานเดี๋ยวให้พี่นิรันดร์จัดให้นะฮะแต่ทั้งสาวๆนะเด้อเพื่อน